Hi everyone. Today I would like to share about how I lose weight fast naturally. สวัสดีค่ะวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการลดน้ำหนักนะคะเพราะว่าแอมก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ประสบปัญหาเหมือนกันค่ะเรื่องการลดน้ำหนักค่ะเพราะว่าจะเป็นคนชอบกินช็อกโกแลตมากเลยค่ะแล้วก็ถ้าเห็นคือแบบหยุดไม่ได้ค่ะคือห้ามซื้อเลยค่ะเพราะว่าถ้าซื้อมาปุ๊บจะกินไม่หยุดเลยค่ะDon't forget to subscribe on my YouTube channel อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการติดตามขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การลดน้ำหนักนะคะเพราะว่าแอมก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการลดน้ำหนักเหมือนกันนะคะมีอยู่ช่วงหนึ่งแบบจะคือควบคุมตัวเองไม่ได้ค่ะเพราะว่าจะเป็นคนชอบซื้อช็อกโกแลตมากค่ะแล้วก็ซื้อมาตุนไว้พอเราซื้อมาเยอะๆทีนี้เวลาเรากินเราจะหยุดไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าพอถ้าเห็นปุ๊บคือต้องกินค่ะก็คือห้ามซื้อมาเลยค่ะเพราะว่าถ้าซื้อมาปุ๊บยังไงก็กินให้หมดเลยค่ะคือภายในวันเดียวนะคะแล้วก็ทำให้เราอ้วนง่ายค่ะแล้วก็อีกอย่างก็คือพออายุเยอะขึ้นการเผาผลาญร่างกายของเรามันก็น้อยลงนะคะเพราะว่าเหมือนไม่ใช่วัยรุ่นเหมือนสมัยก่อนแล้วเนาะเราไปกินอะไรก็คือแบบคือจะไม่อ้วนง่ายค่ะแล้วทีนี้ก็อายุไม่ใช่น้อยๆแล้วนะคะเดือนหน้านี้ก็จะครบรอบนะคะอายุ40 ปีค่ะเดือนหน้าจะครบวันเกิดก็ครบรอบนะคะ40 ปีค่ะคือแอมจะเป็นคนที่แบบว่าจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์ตั้งแต่เด็กเลยนะคะตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นค่ะจะไม่ชอบเที่ยวกลางคืนค่ะจะไม่อะไรก็ช่างที่แบบทำร้ายสุขภาพเราจะไม่ทำอะค่ะเพราะว่าจะเป็นคนที่รักสุขภาพค่ะแต่ว่าตอนเด็กก็จะขี้โรคหน่อยค่ะก็เลยแบบไม่ค่อยได้ไปไหนค่ะทีนี้ก็อีกอย่างก็ชอบเป็นภูมิแพ้ค่ะภูมิแพ้ปุ๊บถ้าเราโดนควันโดนฝุ่นนะคะเพราะว่าเคยเหมือนคนดูดบุหรี่ข้างๆเราเนี่ยค่ะแล้วทีนี้ทำให้เราแบบพอเราสูดควันเข้าไปปุ๊บก็เลือดไหลออกจมูกอะค่ะก็ทำให้เราแบบกลัวเลยค่ะแล้วก็คือแบบพยายามคือดูแลตัวเองค่ะเพราะว่าเวลาภูมิแพ้กำเริบนะคะก็จะน้ำมูกไหลตาบวมอาจจะแบบจะทรมานมากค่ะถ้าใครเป็นคือจะรู้เลยค่ะเพราะว่าจะจามทั้งวันน้ำมูกจะไหลคือแบบตาจะบวมทำอะไรไม่ได้เลยค่ะแล้วทีนี้ก็เลยเป็นคนที่แบบดูแลสุขภาพตัวเองค่ะแล้วก็จะเป็นคนที่แบบเหมือนพ่อก็จะชอบพาเข้าซาวน่าอบตัวอบสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอาการก็จะดีขึ้นแหละก็จะพยายามออกกำลังกายค่ะเพราะว่าร่างกายเราก็จะได้แข็งแรงพอเราแข็งแรงก็จะไม่ค่อยเป็นหวัดค่ะแล้วก็จะภูมิแพ้ก็จะดีขึ้นค่ะนอกเรื่องไปไกลนะกลับเข้ามาค่ะกลับเข้ามาเรื่องลดน้ำหนักนะคะทีนี้ก็พอเราอายุเยอะขึ้นนะคะน้ำหนักเราก็จะแบบมันเพิ่มขึ้นเร็วมากค่ะเราอายุมากขึ้นนะคะร่างกายเราก็จะเผาผลาญน้อยลงอะค่ะเพราะว่าคืออย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะเพราะว่าอย่างเวลาแอมกินนะคะกินในปริมาณเท่ากันค่ะแล้วก็แต่น้ำหนักก็คือแบบจะเพิ่มเร็วขึ้นกว่าเดิมค่ะกว่าแต่ก่อนช่วงที่เป็นวัยรุ่นนะคะน้ำหนักเราก็จะแบบ
มันเพิ่มขึ้นเร็วมากค่ะจะสังเกตได้ง่ายค่ะช่วงที่พออายุขึ้นเลข30นะคะจะกินอะไรจะแบบรู้สึกว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นเร็วมากค่ะแล้วยิ่งพอ35ปุ๊บอ้าวอ้วนง่ายอีกแล้วสักพักออกด้านข้างและก็เลยต้องออกกำลังกายค่ะแล้วก็จะควบคุมน้ำหนักนะคะก็จะควบคุมเรื่องแคลอรี่แทนนะคะแล้วก็จะลดพวกแป้งน้ำตาลลงมาค่ะเพราะปกติคือแบบเราคนไทยเนาะก็จะชอบกินข้าวค่ะจะกินข้าวก็ประมาณมื้อนึงก็จะแบบกินข้าว3-4 ทัพพีอะค่ะแล้วก็ลดลงมาเหลือแค่2นี้ค่ะแล้วก็แต่เราจะไม่กินข้าวแบบทุกมื้อค่ะปกติแต่ก่อนเราก็จะกินแบบแทบทุกมื้อเหมือนกันนะคะเพราะว่าตั้งแต่มาอยู่เมืองนอกค่ะแต่หลังจากนั้นก็กินแค่แบบบางทีก็น่าจะ2 ครั้งต่ออาทิตย์ค่ะแล้วก็ส่วนมากจะกินขนมปังแผ่นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วไข่1 ฟองกินกับขนมปังนะคะแล้วก็จะกินแบบผักสลัดบางทีก็แตงลูกเล็กๆนะคะ1 ลูกแล้วก็ส่วนมากจะเน้นพวกผักกับผลไม้มากกว่าค่ะแล้วก็วันหนึ่งเราก็จะเอาโปรตีนปั่นนะคะจะเป็นผงโปรตีนนะคะจะซื้อมาแล้วก็ปั่นกับกล้วยค่ะกล้วย1 ลูกค่ะแล้วก็รายการอาหารที่กินนะคะก็ช่วงที่ลดน้ำหนักนะคะเพราะว่าตอนนั้นน้ำหนักก็แตะไปที่64เหมือนกันค่ะเพราะว่ากินเยอะมากค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็เหลือแค่47-48ค่ะตอนนี้แต่สูงก็160กว่าค่ะก็ไม่เยอะอีกอย่างก็จะเป็นคนแบบเหมือนจะเคี้ยวอาหารนานขึ้นค่ะเพราะว่าปกติเราจะแบบเคี้ยวเร็วใช่ไหมคะแต่เราจะเคี้ยวช้าลงค่ะแล้วก็จะแบบไม่ดูโทรศัพท์เวลากินข้าวค่ะเพราะว่ามันจะทำให้เพลินนะคะแล้วอีกอย่างก็คือจะออกกำลังกายบ้างอาทิตย์นึงครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นคนที่แบบเราไม่ค่อยชอบกินพวกน้ำอัดลมนะคะพวกน้ำเป๊ปซี่โค้กอะไรเงี้ยคือไม่ชอบค่ะแต่กินไหมเคยกินนะคะช่วงวัยรุ่นนะคะจะกินน้ำแดงนะคะสมัยก่อนก็ไม่ค่อยดื่มน้ำนะคะพอเราไม่ค่อยดื่มน้ำปุ๊บเราจะรู้สึกว่าผิวเรามันแห้งอะค่ะแต่พอเราแบบดื่มน้ำเป็นประจำค่ะแล้วก็ส่วนมากก็จะดื่มอยู่ประมาณ1-2 ลิตรนะคะต่อวันค่ะจะพยายามดื่มจะไม่ลืมเลยค่ะจะพกไว้ตลอดค่ะแล้วก็จะใช้พวกจานช้อนอะไรเงี้ยจะไม่ใช้พวกพลาสติกนะคะเพราะเราก็กลัวเนาะแล้วก็เหมือนถ้าอย่างเวลาเราไปทำงานเราห่อกับข้าวใช่ไหมเราก็จะใส่เป็นไม่ใช้ทัพเปอร์แวร์พลาสติกนะคะเราก็จะใช้เป็นแก้วแทนค่ะเหมือนแบบเป็นกล่องแก้วอะค่ะห่อข้าวที่เป็นแก้วแทนค่ะก็จะเหมือนจะไม่ทำลายสุขภาพเราเนาะเพราะว่าถ้าเป็นใช้พวกทัพเปอร์แวร์พลาสติกเราก็เอาเข้าไมโครเวฟแล้วอะมันก็แบบใช้ความร้อนอะเนาะเราก็แบบกลัวสุขภาพเราจะเสื่อมง่ายเนาะเพราะว่ายิ่งอายุเยอะเราก็ยิ่งกลัวไงคะก็เลยแบบไม่เอาแล้วก็เลยซื้อทุกอย่างคือแบบเป็นแก้วหมดเลยค่ะจะใช้ก็เลยเป็นข้อดีของเราอีกอย่างหนึ่งนะคะก็อยากจะแชร์ให้น้องๆหรือพี่ๆหรือน้องที่กำลังแบบอายุ25ขึ้นจะ30ขึ้นคือให้หันมาดูแลสุขภาพกันค่ะเพราะว่ามันจะมีผลกับเราตอนที่เราอายุเยอะนี่แหละค่ะเพราะว่าจะรู้สึกเห็นผลการเปลี่ยนแปลงเลยค่ะเพราะว่าถ้าเราแบบไม่ดูแลสุขภาพช่วงอายุ30ปีนี่คือเราจะรู้สึกว่าร่างกายเราจะแบบอ้วนง่ายเลยค่ะนั่นเลยค่ะก็เลยอยากให้น้องๆดูแลสุขภาพเพราะว่าเหมือนเราควบคุมน้ำหนักไม่ให้มันอ้วนมันก็ดีต่อเราใช่ไหมคะมันเป็นผลดีสำหรับเราเพราะว่า1คือเลยสุขภาพดีขึ้นมาเลยค่ะเพราะว่าถ้าเราควบคุมอาหารเราไม่อ้วนแล้วก็ไม่เป็นโรคเนาะทีนี้เราก็จะสุขภาพดีอีกอย่างก็ทำให้เราแบบผิวพรรณหน้าตาสดชื่นด้วยก็เลยอยากแนะนำให้น้องๆว่าควรจะใส่ใจสุขภาพตั้งแต่วันนี้นะคะแต่ก่อนจะเป็นคนที่นอนเร็วมากค่ะแต่พอมาอยู่ออสเตรเลียนี่นะคะทำให้นอนดึกค่ะเพราะว่าจะแบบชีวิตเหมือนมีแต่การทำงานแล้วก็ทำให้เราแบบเหนื่อยแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับบางทีก็กินข้าวไม่เป็นเวลาก็จะปรับทุกอย่างค่ะจะแบบพยายามควบคุมตัวเองทุกอย่างเลยค่ะก็เลยกลายเป็นคนรักสุขภาพไปในตัวเลยค่ะพอมาอยู่ประเทศนี้เนาะแล้วพอมาอยู่ที่นี่ก็เหมือนแบบไม่มีใครแบบดูแลเราใช่ไหมเพราะเราห่างไกลจากครอบครัวเราก็เลยต้องดูแลตัวเองรักตัวเอง
น้องๆก็อย่าลืมนะคะดูแลสุขภาพแล้วก็อย่าปล่อยให้ตัวเองอ้วนมากเพราะว่าถ้าอ้วนมากมันก็ไม่ดีต่อเราเนาะอีกอย่างก็คือทำให้เราแบบไม่มีความมั่นใจใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างแอมก็คือแบบพอช่วงที่อ้วนจะใส่เสื้อผ้าอะไรรู้สึกไม่มั่นใจอึดอัดอันนี้มันแบบมันดีกับเราไม่นะพอใส่รู้สึกแบบพุงปิ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่มั่นใจลดน้ำหนักและจะพยายามพอเหมือนช่วงไหนที่อ้วนเรารู้แล้วว่าเราอ้วนแต่ก็จะหันกลับมาปุ๊บว่าฉันต้องลดแล้วนะลดคือลดจะแบบลดเร็วมากค่ะจะเป็นคนที่แบบถ้าตั้งเป้าว่า1 เดือนก็คือ1 เดือนอย่างน้อย1 เดือนก็ได้ประมาณไม่ต่ำกว่า 3-4 กิโลนะคะแต่ว่าจะเป็นคนที่แบบจะไม่พยายามทำให้ตัวเองแบบสุดโทรมไปมากค่ะเพราะว่าถ้ารู้สึกว่าอุ๊ยวันนี้ฉันรู้สึกโทรมแล้วก็จะเหมือนมาทำสวยแล้วค่ะก็เหมือนนี้นะคะที่แบบทำสครับนั่นนี่โดยธรรมชาติจะเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กอะค่ะจนโตค่ะจนถึงทุกวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะชีวิตประจำวันก็วงจรชีวิตไม่เปลี่ยนนะคะเพราะว่าสมัยเป็นวัยรุ่นเหมือนสมัยอยู่เมืองไทยก็จะชอบเรียนหนังสือซ้อมดนตรีเล่นกับเพื่อนกลับบ้านจะอย่างนี้ค่ะชีวิตประจำวันอยู่ที่นี่ก็เหมือนกันค่ะแต่ว่าอยู่นี่ก็จะแค่แบบทำงานกลับบ้านนานๆครั้งนะคะจะแบบไปกินข้าวกับเพื่อนแต่จะเป็นคนไม่ชอบออกไปตอนกลางคืนค่ะเพราะรู้สึกว่าแบบเราไม่ชินนะคะเพราะว่าไม่ชอบความมืดนะคะก็จะเป็นอย่างนั้นส่วนมากก็คือถ้าเลิกงานปุ๊บก็กลับบ้านทันทีก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วก็เลยทำให้เราแบบรู้สึกว่าพออายุเยอะขึ้นมันข้อดีตรงนึงนะคะว่ารู้สึกว่าแอมนี้จะสุขภาพดีกว่าตอนที่เป็นสมัยวัยรุ่นค่ะเพราะว่าตอนที่เป็นวัยรุ่นนี่คือจะรู้สึกว่าตัวเองสุขภาพไม่ดีเลยแล้วก็จะแบบท้อมากว่าเฮ้ยทำไมภูมิแพ้กำเริบบ่อยจังอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามาอยู่ที่นี่เรามาดูตัวเองว่าเพราะว่าอาหารการกินนี่เองที่ฉันไม่ควบคุมไม่ชอบกินผักผลไม้ไม่ชอบดื่มน้ำก็เลยรู้เลยพอเหมือนแบบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็ล้างจมูกนะคะบ้างเป็นคืออาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนล้างสิ่งสกปรกอะค่ะแล้วก็ดีขึ้นจนทุกวันนี้ก็คือภูมิแพ้คือนานๆครั้งนะคะจะเป็นต้องแบบเราเจอฝุ่นจริงๆอะค่ะเราคือแบบจะต้องไปข้างนอกที่แบบมีฝุ่นหรือเสื้อผ้าที่เราซักแล้วเราแบบตากไว้ข้างนอกนานๆค่ะฝุ่นเกาะอย่างเงี้ยพอเราสลัดปุ๊บเข้าจมูกจามแต่ก็จะไม่เป็นเหมือนไม่ป่วยเหมือนสมัยก่อนค่ะสมัยก่อนจะป่วยบ่อยมากค่ะเพื่อนจะล้อเลยค่ะแล้วก็เหมือนครอบครัวก็จะล้อค่ะว่าป่วยง่ายก็เหมือนพวกนางงามโรคนะคะไม่ใช่นางงามโรคนะคะเป็นนางงามโรคค่ะคือนางงามหลายโรคค่ะแต่ก่อนก็จะเป็นอย่างนั้นไปเราก็เลยหันมาดูแลสุขภาพตัวเองพอมาอยู่ประเทศนี้ค่ะเพราะว่ามาตั้งแต่อายุ24 ปีค่ะหลังจากนั้นก็คือพอมาเหยียบประเทศนี้ปุ๊บเริ่มรู้จักแบบดูแลตัวเองแล้วก็จะกินผักผลไม้จะหาอะไรที่มีประโยชน์แล้วก็เข้าร่างกายตัวเองค่ะเพราะว่ามันก็เลยกลายเป็นผลพลอยได้ตอนเราอายุเยอะขึ้นพอเราแก่ขึ้นปุ๊บเรารู้สึกว่าจะสุขภาพดีกว่าตอนที่เป็นสมัยวัยรุ่นค่ะเพราะว่ายังไงคนเรามันก็ต้องแบบแก่ตัวไปมันก็ต้องมีสภาพทรุดโทรมกันบ้างเนาะนั่นแหละค่ะก็อย่าลืมนะคะดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็อย่าปล่อยให้ตัวเองอ้วนมากค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะDon't forget to subscribe on my YouTube channel อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการติดตามขอบคุณค่ะ